อ้โอ้ฟ้ามาเหลือบทั้งนั้นลมแดงขนาดฟ้าแดงโอ้ทั้งนั้นฟ้าแดงเลยฟ้าแดงโอ้เทวดาฟ้าดินเด้อเอาแต่สายฝนเด้อค่ะพอแต่สายฝนค่ะลมบ่เอาค่ะเสียงฟ้าก็บ่เอาค่ะพอแต่สายฝนนะคะโอ้ยามาเบื่อมแล้วแม่ฟ้ากันฟ้ากับยามาเบื่อมเลยค่ะอย่าแลบเลยค่ะฟ้ามันต้องแลบนะคะฟ้าไม่ต้องแลบลิ้นเลยขอแต่ฝนนะคะขอแต่สายฝนนะคะโอ้เอาเข้ามาเผื่ออะไรโอ้สาธุพ่อแม่ปู่ย่าตายายเลยคุ้มครองป้องกันคุ้มครองป้องกันลูกเนี่ยเด้ออย่ามีเหตุร้ายเหตุโวยภัยต่างๆนานาเลยโต๊ะกระโต๊ะซื้อเด้อค่ะเด้อเอาแต่สายฝนค่ะพอจะมีลมเด้อทางไหนกันเลยทางไหนก็ให้ผ่านไปด้วยดีเด้อมีแต่ฝนเด้อโอ้ยังไงโอ้ไปก่อนเสียงฟ้ายัดขอลากันด้วยค่ะไปก่อนค่ะโอ้ลมมาแล้วค่ะโอ้ยขอฝนเด้อโอ้ยขอฝนเลยขอแต่ฝนเด้อค่ะเด้อขอให้ปลอดภัยเด้อค่ะเด้อบ้านใดเมืองใดก็เลยขอฝนย่างเดียวค่ะฝนนะคะบอกเอาเสียงฟ้ากับลมค่ะจ้าเห็ดคุ้มครองเลยพ่อแม่ครูบาอาจารย์คุ้มครองเลยเสียงฟ้าเสียงฟ้าเลยโอ้ตรงนั้นนะฟ้าแดงขนาดเลยฟ้าแดงนะฟ้าแดงขนาดเลยมันว่าฟ้าแดงมันจะลมเหรอนะฟ้าแดงนี่นะโอ้ฟ้ามาเบื่อโอ้ขอให้พระคุ้มครองด้วยค่ะขอให้ปลอดภัยด้วยค่ะจางละฟ้าแดงจางโอ้ยังหมดจางนี่นะงั้นจะลมขนาดดูขนาดโอ้ฟ้าแดงนะพายุโซนร้อนโอ้ขอพระคุ้มครองลูกด้วยเถิด
มันจะอันตรายและข้อร้ายทั้งหัวแต่เหนือสิ่งอื่นใดโอ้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 พระองค์โอ้ยช่วยเนี่ยเมื่อสะเทือนเลยเนี่ยจะเป็นอย่างโอ้โอ้ยโอ้เมื่อสะเทือนชาลมอยู่เด้อชาลมอยู่เด้อขอใจฝนนะคะขอใจฝนนะคะโอ้ยเมื่อกี้นี่มันสะเทือนเลยโอ้ขอฝนค่ะโอ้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 ทางนั้นนะลมแดงนะฟ้าแดงหนาเลยโอ้ฟ้าแดงหนาเลยฟ้าแดงหนาเลยนะฟ้าเป็นสีแดงเลยสงสัยจะลมขนาดเลยข้างเทิงละดำรู้ข้างใต้น่ะฟ้าแดงคนว่าถ้าในฟ้าแดงมันจะเป็นลมพายุพัดฟ้าแดงฟ้าแดงโอ้ยผ่านไปได้ดีเด้อบ้านเมืองไหนก็ดีใหญ่เป็นอย่างเด้อโอ้ฟ้าจางนะฟ้าเข้าแดงแล้วกันโบแดงกันไหนฝนมาละมหันฟ้าแดงขนาดเลยฟ้าแดงจางละฟ้าจางละเป็นไม่ใหญ่นะถ้าบดถึงนั่นน่ะบดสูงเลยค่อยกระดาษสีตัดเนี่ยนะตัวใหญ่เลยอันนี้สูงเห็นแค่เข้ามาตัดลงเลยพ่อเป็นอย่างมากค่ะเป็นหลักๆที่บอกเลยว่าเป็นธรรมชาติให้ไกลเงินเนาะนะไปทางอื่นเด้ออย่ามาทางนี้เด้อโยไปทางนั้นนะครับพี่โยม
ฝนลูกเหี่ยวกันนี่แต่ฝนโอ้โอ้พามาเบื่อรถธรรมดาค่ะพอจะสายฝนค่ะพอจะสายฝนนะคะโอเคค่ะพอจะสายฝนนะคะแน่นหนาโอ้เป็นฝนล้วนๆเลยวันเป็นฝนล้วนๆเลยโอ้โอ้มาเฮ็ดนะคะนี่มาเฮ็ดเพราะหมักโอ้มาเฮ็ดมีหมักเฮ็ดเลยโอ้หมักเฮ็ดโอ้หมักเฮ็ดหมักเฮ็ดเลยบังโอ้เฮ็ดเลยบังโอ้หมักเฮ็ดมาแล้วหมักเฮ็ดมีเลยที่ห้อยเนาะหมักเฮ็ดจะมาโอ้แค่หาเลยโอ้โ
ะหลายขนาดเลยมันเทสเป็นนะมันเปียกหมดเลยโคนสาดเปียกลมเสาแล้วลมธรรมดาเด้ออย่าลมมาเฮ็ดกับข้างเอา
รรมดาเลยค่ะบ่เอาเสียงฟ้าค่ะบ่เอาลมค่ะเอาฝนอย่างเดียวค่ะขอให้ปลอดภัยเด้อค่ะอยู่ใส่กันเลยค่ะเพราะว่ามันร้อนเหลือเกินมันตกมีบักเห็ดพร้อมฝนซาเม็ดนี่ละคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะติดตามคลิปต่อไปได้จ้าขอบพระคุณหลายๆเด้อสวัสดีจ้า